ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพเป็นหน่วยงานในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอาคารที่ทำการอยู่ในเขตพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพการท่าเรือแห่งประเทศไทยถนนสุนทรโกษาเขตคลองเตยกรุงเทพอาคารที่ทำการอยู่บริเวณชั้น1อาคารการเงินเก่าของท่าเรือกรุงเทพและมีหน่วยงานของด่านอาหารและยาท่าเรือกรุงเทพและกรมศุลกากรท่าเรือกรุงเทพใช้พื้นที่อาคารร่วมกันการท่าเรือแห่งประเทศไทยมีพื้นที่จำนวน 2,352 ไร่โดยพื้นที่รับผิดชอบของด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพอยู่ภายในเขตรั้วศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ856 ไร่หรือ 1.3696 ตารางกิโลเมตรมีท่าเทียบเรือและช่องทางอนุญาตทางน้ำจำนวน80ท่าแบ่งเป็นท่าเทียบเรือในเขตการท่าเรือกรุงเทพจำนวน17ท่าท่าเทียบเรือกลางน้ำจำนวน7ท่าท่าเทียบเรือนอกเขตการท่าเรือกรุงเทพจำนวน56ท่าก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2470สังกัดกองตรวจคนเข้าเมืองกรมตรวจคนเข้าเมืองกระทรวงมหาดไทยปัจจุบันได้ปรับโครงสร้างสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยให้ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองใช้ชื่อเป็นด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ในปีพ.ศ. 2552มีพื้นที่รับผิดชอบบริเวณเขตท่าเรือกรุงเทพคลองเตยกรุงเทพมหานครตามคำสั่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่2552 เรื่องกำหนดเขตพื้นที่รับผิดชอบเพื่อดำเนินการตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522มีภารกิจหน้าที่หลักในการควบคุมคนต่างด้าวที่เดินทางเข้าออกราชอาณาจักรรวมทั้งการป้องกันปราบปรามและการส่งกลับคนต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอันเป็นภารกิจเพื่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนและความมั่นคงของประเทศภายใต้วิสัยทัศน์ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชื่อมต่อประชาชาติภายใต้ยุทธศาสตร์แห่งความมั่นคง Global Connectivity under Thailand National Security มีกรอบอัตรากำลังพลรวม24นายอัตราคนครอง21นายอัตราว่าง3นายโดยมีพันตำรวจโทหญิงสุทธการนาคเสถียรสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพเป็นหัวหน้าหน่วยงานมีรองสารวัตรจำนวน6นายรองสารวัตรเลื่อนไหลเป็นสัญญาบัตรจำนวน4นายและผู้บังคับหมู่จำนวน10นายด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พันธกิจของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดังนี้พันธกิจที่1ตรวจสอบคัดกรองชาวต่างชาติคนต่างด้าวที่จะเข้ามาและอยู่ต่อในประเทศอย่างเข้มข้นและมีประสิทธิภาพมุ่งสู่การขจัดปัญหาทางสังคมและอาชญากรรมข้ามชาติพันธกิจที่2ดำเนินงานเพื่อรองรับสังคมโลกาภิวัตน์เชื่อมโยงผู้คนและสังคมโลกแบบไร้รอยต่อ Seamless Connectivityพันธกิจที่3มุ่งสู่ Immigration 4.0 โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการตรวจสอบคัดกรองเพื่อการเข้าและขออยู่ต่อในประเทศอย่างถูกต้องและแม่นยำรวมถึงการให้บริการที่ทันสมัยอำนาจหน้าที่ของด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพงานตรวจบุคคลและพาหนะเข้าออกราชอาณาจักรตรวจอนุญาตบุคคลและพาหนะเรือตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522งานตรวจลงตา Visa on Arrival โดยหัวหน้าหน่วยได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนด้วยความรวดเร็วบริการด้วยรอยยิ้ม Sweet Smile และบริการด้วยความสุจริตโปร่งใสตามนโยบายผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง No Tips คนโดยสารที่เดินทางมากับเรือสำราญส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุเดินทางเข้ามาท่าเรือกรุงเทพเพื่อไปเยี่ยมชมวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมณวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2325ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกภายในพระบรมมหาราชวังตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากรถนนหน้าพระลานกรุงเทพมหานครงานสืบสวนปราบปรามเนื่องจากพื้นที่รับผิดชอบของด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพมีพื้นที่จำกัดภ
ภายในเขตรั้วศุลกากรท่าเรือกรุงเทพซึ่งมีพื้นที่เพียง 1.3696 ตารางกิโลเมตรและมีระบบรักษาความปลอดภัยของท่าเรือกรุงเทพคัดกรองการเข้าออกอย่างเป็นระบบด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพได้ประสานการปฏิบัติกับหน่วยข้างเคียงโดยมีการบูรณาการร่วมกับตรวจคนเข้าเมืองในจังหวัดพื้นที่ต่างๆในสังกัดกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 กองกำกับการบริการคนต่างด้าวกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่ร่วมระดมสืบสวนปราบปรามอย่างต่อเนื่องและได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารข้อกำชับเกี่ยวกับกฎหมายระเบียบรวมถึงข้อปฏิบัติของบุคคลต่างด้าวการแจ้งกรณีพบเห็นการกระทำความผิดของคนต่างด้าวหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของคนต่างด้าวช่องทางสายด่วน1178ให้แก่ประชาชนผู้มาติดต่อราชการบุคคลต่างด้าวในพื้นที่อยู่เสมอในปีพ.ศ. 2561 ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพมีผลการปฏิบัติที่สูงขึ้นเป็นอย่างมากเนื่องจากพลตำรวจตรีอาชญนไกรทองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 3 สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้กำชับให้สนองรับนโยบายของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซึ่งได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศโดยเคร่งครัดและให้มีผลการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรมโดยมีช่องทางติดต่อการรับแจ้งเบาะแสการประชาสัมพันธ์ทางโทรศัพท์1178 02-249-4122 โทรสาร 02-249-0807 www.bangkokportimmigration.com Facebook ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพตู้รับความคิดเห็นข้อร้องเรียนต่างๆงานอำนวยการงานธุรการกำลังพลการเงินและพัสดุงานนโยบายและแผนงานขออนุญาตขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเฉพาะคนประจำพาหนะงานประชาสัมพันธ์การปรับปรุงพื้นที่ตามข้อสั่งการพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้ดูแลอาคารที่ทำการให้สะอาดสถานที่ทำการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามหญ้าไม่รกสีไม่ตกซึ่งด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพได้มีการปรับภูมิทัศน์โดยการทาสีใหม่ทั้งภายในและภายนอกอาคารปูพื้นห้องทำงานใหม่ทั้งหมดเพื่อความสวยงามสะอาดเรียบร้อยต่อประชาชนผู้มาใช้บริการและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเจ้าหน้าที่หัวหน้าหน่วยได้ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิดมีความสามัคคีในหน่วยงานเพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนต่างๆโดยสร้างขวัญและกำลังใจจัดวันเกิดให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนมีความห่วงใยตรวจเยี่ยมผู้ใต้บังคับบัญชาถึงบ้านพักมีการแข่งขันกีฬาเสริมสร้างความสามัคคีด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าเรือกรุงเทพเป็นองค์กรที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพมีความเป็นมืออาชีพระดับสากลโดยยึดถือปฏิบัติตามข้อสั่งการและนโยบายผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามนโยบายผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง Notice Model Nation of Immigration การเคลื่อนย้ายผู้คนอย่างเสรีภายใต้กฎหมายที่กำหนด Outstanding Unit เป็นองค์กรที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และมีความโดดเด่น Truthfulness การปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมาและเป็นที่น่าเชื่อถือ International การทำงานแบบมืออาชีพและมีความเป็นสากล People Centric การให้ความสำคัญกับประชาชนและผู้ให้บริการเป็นหลัก Standardization มาตรฐานการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพและสอดคล้องกันทั่วประเทศ